معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله، روي عن أبي هريرة رضي الله تعالى أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجمعة الحج الفقراء والوعيد المساكين، الخطبة فيها مكان ركعتين من الفجر، وإذا صعد الخطيب على المنبر فلا يتكلم أحدكم، ومن يتكلم فقد لغى، ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحم الله لنا ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم يا خطيب على المنبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salat, hayya 'ala salat, hayya 'alal falah. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlillahu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faya ayyuhal mu'minun usikum wa iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi la'allakum turhamun. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa lanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarati wa basyyiris sabirin.
Shadaqallahul Azim พี่น้องผู้ที่ร่วมอดทนและเผชิญกับบททดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับชีวิตในโลกดุนยานี้ไม่ใช่สถานที่แห่งความสมบูรณ์แบบและสะดวกสบายตลอดเวลาแต่ชีวิตในโลกดุนยานี้เต็มไปด้วยกับบททดสอบต่างๆที่เราต้องพบเจอในทุกๆวันและบททดสอบจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่จะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายและไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยต่างก็ต้องพบเจอกับบททดสอบเช่นกันดังที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงตรัสไว้ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่155บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله العظيم ความว่าแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้าจากบางสิ่งแน่นอนเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยบางสิ่งจากความกลัวความหิวโหยการสูญเสียทรัพย์สินและผลผลิตและจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่อดทนดังองค์การกุรอานข้างต้นนี้ชี้ให้เห็นว่าบททดสอบนั้นเป็นเครื่องพิสูจน์อีหม่านและเป็นหนทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ยกระดับผู้ศรัทธาเพราะแท้จริงบททดสอบของอัลเลาะห์นั้นทำให้รู้ว่าใครคือผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงใครคือผู้ที่อดทนและใครคือผู้ที่ท้อถอยแน่นอนครับพี่น้องผู้ที่อดทนต่อบททดสอบของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่อัลเลาะห์ทรงทดสอบกับบ่าวของพระองค์เพราะว่าบททดสอบนั้นมันเป็นสัญญาณแห่งความรักจากอัลเลาะห์และจะบ่งบอกว่าบ่าวของพระองค์มีอีหม่านที่แข็งแรงเพียงใดที่จะอดทนต่อบททดสอบที่พบเจอแน่นอนครับท่านพี่น้องบททดสอบที่อัลเลาะห์ทรงมอบให้กับบรรดาผู้ศรัทธาย่อมแตกต่างกันออกไปบางครั้งอาจถูกทดสอบในเรื่องของความเจ็บป่วยหรือถูกทดสอบด้วยกับเรื่องของหน้าที่การงานและถูกทดสอบด้วยกับเรื่องของความรักและการสูญเสียแม้บททดสอบที่พบเจอจะหนักหนาแค่ไหนบรรดาผู้ศรัทธาควรยึดมั่นต่อการซอบัรอดทนไม่บ่นต่อโชคชะตาเพราะอัลลอฮ์ทรงมีแผนการที่ดีกว่าเสมอแน่นอนครับท่านพี่น้องที่รักยิ่งทั้งหลายเป็นที่รู้กันดีว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมออาจมีบางครั้งที่เปียกปอนกับน้ำฝนที่ตกลงมาบ้างแต่แน่นอนว่าความชุ่มชื้นหลังจากที่ฝนหยุดตกย่อมให้ความสดชื่นและความกระชุ่มกระชวยอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงสัญญาไว้ในสุเราะห์อัชชัรอายะห์ที่5ถึง6บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมفإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا صدق الله العظيم ความว่าดังนั้นแท้จริงพร้อมความยากลำบากจะมีความง่ายดายแท้จริงพร้อมความยากลำบากจะมีความง่ายดายนักตัฟซีรบางท่านกล่าวว่าการที่อัลลอฮ์ทรงตรัสซ้ำใน2อายะนี้แสดงถึงการเน้นย้ำและปลอบใจพี่น้องที่รักยิ่งทั้งหลายครับบททดสอบนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้ศรัทธาและผู้ที่อดทนคือผู้ที่ได้รับชัยชนะในท้ายที่สุดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินนาอิซามัลญะซาอิมะอิซามิลบะลาอิวะอินนัลลอฮะอิซาอะฮับบะกอมับตะลาฮุมความว่าแท้จริงผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่จะมาพร้อมกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่และเมื่ออัลลอฮ์ทรงรักกลุ่มชนใดพระองค์จะทรงทดสอบพวกเขารายงานโดยติรมิซีแน่นอนครับท่านพี่น้องผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่จะมาพร้อมกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่การที่อัลลอฮ์ทรงทดสอบผู้คนที่พระองค์ทรงรักแสดงให้เห็นว่าการเผชิญหน้ากับปัญหาและบททดสอบต่างๆไม่ได้เลวร้ายเสมอไปแต่เป็นการเติบโตและพิสูจน์กับอีหม่านของผู้ศรัทธาและเมื่อพบกับบททดสอบจงอดทนและหันหน้ากลับสู่พระองค์เพราะการถูกทดสอบคือหนทางหนึ่งที่จะทำให้ลบล้างกับบาปและยกระดับอีหม่านในวันอาคิเราะห์และผมขอให้ตัวของผมและพี่น้องผู้ศรัทธาเป็นผู้ที่อดทนต่อบททดสอบและเป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะทั้งโลกนี้และโลกหน้าأقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا وذكرنا ومولانا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه مصابه الغرر. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. ألا وصلوا على نبيكم يا حاضرين وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الشرك والمشركين وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.